สวัสดีครับวันนี้เราก็มาอยู่กับตัว Aruba Cape นะครับ Aruba Cape เนี่ยเป็นเซ็นเซอร์เหมือนกับเครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งที่จะมาดูว่าเวลาที่ User เขาได้ Wi-Fi หรือเสียบแลนเนี่ยเขาสามารถออกอินเทอร์เน็ตไปใช้ YouTube Google หรือว่าเขาสามารถออกไปใช้เซอร์วิสต่างๆที่เราอยากจะให้เขาออกไปใช้เนี่ยได้มีประสิทธิภาพแค่ไหนนะครับตัวนี้จะคอยรีพอร์ตด้วยว่าแบนด์วิดต์ของ User เป็นยังไงนะครับเวลาที่เขาออกไปสปีดดีไหมนะครับถ้า User คอลมามีปัญหานะครับเราสามารถเอาตัวนี้ไป reference ได้เลยเดี๋ยวเรามาแกะกันดูดีกว่าว่าข้างในเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับเปิดมานะครับจะเจอกับ Happy Wi-Fi นะแล้วก็มีคำว่า Hello ด้วยCape Sensor นะครับขนาดของเขาจะมาประมาณนี้1ฝ่ามือนะครับแล้วก็ถ้าพลิกมาดูด้านหลังนะครับก็จะมีส่วนที่บอกว่ารายละเอียดเป็น MAC อะไร Serial อะไรนะครับจะมีตรงนี้ที่เป็นรูนะครับรูสำหรับเสียบ power ของเขานะครับก็จะมีรูที่เป็น power adapter แล้วก็จะสามารถกินไฟ PoE ได้นะครับด้วยสายแลนนี้ต่อมาเป็น user guide นะครับบวกกับ mounting kit แพ็คกันมาเป็นแบบนี้เลยมาเปิดดูข้างในกันดีกว่าตัวนี้นะครับเป็นสติ๊กเกอร์หน้ายิ้มอย่างนี้ตัววิธีติดตั้งนะครับการใช้งานต่างๆเบื้องต้นนะครับในตัวเคสเนี่ยเขามีซิมการ์ดแถมมาให้ด้วยนะครับสามารถเสียบออกอินเทอร์เน็ตได้เลยโดยที่เรายังไม่ได้เซ็ต Wi-Fi หรือเสียบอะไรให้เขาเลย Quick Install นะครับสเปคด้านในเป็น Sling Mouse นะครับก็คือจะติดที่กำแพงก็ได้หรือติดที่บนเพดานก็ได้นะครับ Mounting 2 ข้างเอาไว้ติดที่หลังเซ็นเซอร์ของเรานะครับตัวนี้หน้าตาอย่างนี้แล้วก็เขาจะมีหัวมาให้เราเปลี่ยนด้วยนะครับหัวที่เป็น UK แบบนี้ขาใหญ่ๆหัวที่เป็น US นะครับแบบนี้ตัวที่เป็นหัวแบนนะครับใช้เยอะมากในบ้านเราอันนี้วิธีก็คือเอามาสไลด์เสียบเข้าไปอย่างนี้ครับนี่แล้วก็ไปเสียบได้ละ mounting นะครับทั้งฟุกน็อตทุกอย่างจะรวมอยู่ในถุงนี้นะครับสามารถเอาไป mounting ขึ้นเพดานหรือกำแพงได้เลยหมดแล้วนะครับในกล่องไม่มีแล้วนะครับอันนี้ก็คือทั้งหมดที่ Aruba Cape แพ็คมาในกล่องนี้นะครับในคลิปต่อไปนะครับเราก็จะสอนว่าเคปเซตอัพยังไงนะครับแล้วก็ดูมอนิเตอร์ลิงต่างๆยังไงอย่าลืมฝากติดตามด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ